สวัสดีค่ะ จะเล่าประวัติหมากปรินพระเอกหนุ่มที่เป็นผู้ชายธรรมดา มีรอยยิ้มที่มีเสน่ห์อบอุ่น และน่ารัก ประวัติเริ่มแรก ชื่อจริงชื่อปรินสุภารัตน์ชื่อเล่นหมาก เกิดเมื่อวันที่ 19 มีนาคม พ.ศ. 2533 หมากเป็นชาวเชียงใหม่ คุณพ่อชื่อนายแพทย์วรพันธ์วิไลหงส์คุณแม่ชื่อปานหไทยสุภารัตน์หมากมีพี่น้องทั้งหมด2 คน โดยหมากเป็นคนสุดท้อง มีพี่สาว1 คน ชื่อปราง และมีพี่สาวต่างมารดาอีก2 คน ชื่อจริงว่าปรินย่อมาจากคำว่าปริญญา ส่วนนามสกุลสุภารัตน์เป็นของคุณแม่ หมายถึงแก้วที่ประเสริฐ ประวัติการศึกษา หมากปรินจบการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลที่อักษรธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ประถมศึกษาที่โรงเรียน Prince Royal วิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครอบครัวได้ย้ายไปที่จังหวัดลำปาง หมากจึงไปเรียนต่อชั้นประถมปีที่ 4 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนอัสสัมชัญลำปาง จังหวัดลำปาง และหมากปรินสำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการตลาด มหาวิทยาลัยรังสิต อุปนิสัยของหมากปรินเป็นคนที่มีเสน่ห์อารมณ์ดี ไม่ค่อยพูด เป็นคนตรงๆไม่ชอบเสแสร้ง เป็นผู้ชายที่ขี้อาย เวลาเขินจะหูแดง ยิ้มง่าย และหัวเราะน่ารัก หมากปรินสูง 180 เซนติเมตร น้ำหนัก 70 กิโลกรัม งานอดิเรกที่ชอบคือร้องเพลงและการท่องเที่ยว สิ่งที่ชอบคือเล่นกีตาร์และวาดรูป กีฬาที่ชอบได้แก่ฟุตบอล ว่ายน้ำ และยูโด สีที่ชอบคือสีดำ ประวัติการเป็นนักแสดง หมากปรินเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบ ถ่ายมิวสิกวิดีโอ และถ่ายโฆษณาหลายสินค้า แล้วก็ได้มาเป็นดาราในสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวี 4 ช่อง 3 และได้รับโอกาสเล่นละครเรื่อยมาค่ะ ในปีพ.ศ. 2553 หมากปรินก็ได้ละครเรื่องแรกเรื่องเงารักลวงใจ รับบทเตชิต กำธร ภูวนาถ ประชันบทกับณเดชน์ คูกิมิยะ และณัฐวรา วงศ์วาสนา ต่อมาหมากปรินก็ได้รับโอกาสดีให้เล่นละครซีรีส์ชุด4หัวใจแห่งขุนเขา ตอนปัตตภีเล่รัก รับบทเป็นปัตตภีอดิศวรหรือดินคู่กับมิ้นท์ ชาลิดา ซึ่งละครเรื่องนี้ก็โด่งดัง ต่อมาหมากปรินได้เล่นละครสั้น เรื่องประชาธิปไตยยูไนเต็ด รับบทเป็นยาว คู่กับชุติมา ทีปนาถ และหมากปรินก็ได้ละครสั้น เรื่องปอบทวายไลท์แฟนผมเป็นปอบ รับบทเป็นคิว คู่กับจิตตาภา แจ่มประถม ในปีพ.ศ. 2554 หมากปรินก็ได้เล่นละครเรื่องตะวันเดือด ซึ่งมีพระนาง2 คู่ โดยหมากปรินรับบทเป็นภูตะวันหรือเสือ คู่กับยาย่า อุรัสยา ต่อมาหมากปรินก็ได้เล่นละครเรื่อง3 หนุ่มเนื้อทอง ซึ่งมีพระนาง3 คู่ โดยหมากปรินรับบทเป็นกฤษชัย พงษ์โพคิน หรือกิจ คู่กับคิมเบอร์รี่ ในปีพ.ศ. 2555 หมากปรินก็ได้รับบทเป็นพระเอกในละครเรื่องปัญญาชนก้นครัว รับบทวเลศวราการ หรือตั้ม คู่กับคิมเบอร์รี่ ต่อมาหมากปรินก็ได้รับบทเป็นพระเอกในละครเรื่องเหนือเมฆ2 มือปราบขมังเวท รับบทเป็นร้อยตำรวจตรีแสงกล้า อภิชัย คู่กับมิ้นท์ ชาลิดา ในปีพ.ศ. 2556 หมากปรินก็ได้เป็นดารารับเชิญในละครซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ในตอนคุณชายรณพี รับบทเป็นทหารรุ่นพี่ ต่อมาหมากปรินก็ได้รับบทเป็นพระเอก
ในละครเรื่องต้นรักริมรั้วรับบทเป็นกสิดิษฐ์เกลียดโยธาหรือกบคู่กับคิมเบอร์รี่ในปีพ.ศ. 2557 หมากปรินก็ได้รับบทเป็นพระเอกในละครเรื่องพบรักรับบทเป็นหมวดเดี่ยวคู่กับเบลล่ารานีในปีพ.ศ. 2558 หมากปรินก็ได้เล่นละครเรื่องแอบรักออนไลน์ซึ่งมีพระนางสองคู่โดยหมากปรินรับบทเป็นปรานนท์อัศวะโชคชัยหรือนนท์คู่กับคิมเบอร์รี่ในปีนี้หมากปรินได้เล่นภาพยนตร์เรื่อง The Order คำสั่งจากหัวใจรับบทเป็นเอกคู่กับดิวดิษยาในปีพ.ศ. 2559 หมากปรินก็ได้รับบทเป็นพระเอกในละครเรื่องบ่วงอธิษฐานรับบทเจ้าชายอาริยะหรือกิตทรประชันบทกับธนัญชนกกู๊ดและหยาดทิพย์ราชปานในปีนี้หมากปรินได้เล่นภาพยนตร์เรื่อง Love Song Love Story ในตอนกล้าใกล้ให้ใจเต้นรับบทเป็นยูคู่กับคิมเบอร์รี่ต่อมาหมากปรินก็ได้เล่นภาพยนตร์เรื่องคุณค่าที่แท้จริงรับบทเป็นเล้งคู่กับยาย่าอุรัสยาต่อมาหมากปรินได้เล่นภาพยนตร์เรื่องความทรงจำของย่ารับบทเป็นป๊อปเป็นหนังสั้นเทิดพระเกียรติ1 ใน 5โปรเจกต์เราเกิดบนแผ่นดินรัชกาลที่ 9 สร้างจากเรื่องจริงของป๊อปปองกูลในปีพ.ศ. 2560 หมากปรินก็ได้รับบทเป็นพระเอกในละครเรื่องคลื่นชีวิตรับบทเป็นสาธิตก้องเกียรติภูมิหรือทิศคู่กับยาย่าอุรัสยาต่อมาหมากปรินก็ได้รับบทเป็นพระเอกในละครเรื่องรากนักครารับบทเป็นเจ้าสุขวงศ์หรือเจ้าน้อยประชันบทกับแต้วณัฐพรและมิวนิษฐาในปีพ.ศ. 2561 หมากปรินก็ได้รับบทเป็นพระเอกในละครเรื่องคมแฝกรับบทเป็นกันเกลียงไกลคู่กับคิมเบอร์รี่ละครที่จะออกอากาศในปีพ.ศ. 2562 หมากปรินได้รับบทเป็นพระเอกในละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีรับบทเป็นเทียนนวัฒน์นาวากุลหรือเทียนคู่กับบิวนิษฐาหมากปรินเป็นพระเอกที่หน้าใสเป็นธรรมชาติดูอบอุ่นมีรอยยิ้มที่จริงใจดูอ่อนโยนและโรแมนติกรวมทั้งเป็นกันเองและเอาใจใส่แฟนคลับจึงหลงรักหมากปรินค่ะ